surface with aก็เพื่อนๆคงได้ดูตัวอย่างจากต้นคลิปแล้วเนาะ Pixels เขาก็เพิ่งอัปเดตCinema Studio อันใหม่เป็นเวอร์ชัน 2.0 ผมทดลองแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำงานได้ง่ายขึ้นเจ๋งขึ้นนะแล้วก็ที่สำคัญมันได้ภาพระดับซินิมาติกจริงๆเลยเขาก็อัปเดตกล้องนู่นนี่นั่นใหม่เลนส์ใหม่อะไรเงี้ยแต่ก็คือยังใช้เลนส์ชื่อเก่าแต่เขาน่าจะเปลี่ยนชื่อให้คนทั่วไปอ่านได้เข้าใจง่ายขึ้นงั้นเดี๋ยวผมจะพาทัวร์นะครับว่าทำยังไงก็หลักๆคือมันสามารถเจนตั้งแต่เขียน text to image แล้วก็เอา image ไปทำเป็นวิดีโอได้แล้วทำเป็นระดับ cinematic ใส่อารมณ์ใส่อะไรให้กับตัวซีนนั้นๆได้ง่ายๆเลยเราแค่เลือกแล้วเขาก็มีเมนูใหม่ๆเข้ามาอีกเพียบเลยเนี่ยเราเลือกใช้เรียกว่าเป็นอะไรที่น่าจะสะดวกกับการใช้งานเนี่ยก็อย่างตัวอย่างนี้ก็คือมันมีเลนส์ให้เราเลือกใช้มีกล้องซินิมาติกระดับทำภาพยนตร์แต่เราใช้ AI มาเป็นตัวช่วยทำให้ภาพมันเหมือนกับระดับซินิมาติกแบบนั้นแล้วเราสามารถปรับระดับfocal length แล้วก็ f ในพวกนี้ได้นะมันจะช่วยในเรื่องความคมชัดของภาพเลยเรียก aperture f1 f 1.4 f 2.8อะไรว่าไปแล้วเราก็สามารถทำmotion จาก camera movement ได้ด้วยเราเลือกได้เลยระหว่างทำซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวผมพาทัวร์อีกทีนะครับที่เหลือเขาก็มีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นด้วยสำหรับใครที่อยากสมัครแบบไหนก็อย่างเนี้ยตรงมุมบนเนี่ยเขามีตอนนี้เขามีลด 50% อะไรรายปีสำหรับสมัครรายปีเรียกว่าใช้เจนรูปได้จุกๆ Unlimited จาก Google จาก Flux จากอะไรได้ทุกอย่างเลยหรือเจนวิดีโอได้บางอันก็ได้ Unlimited ก็ตรงนั้นเราก็สามารถใช้ของเขาได้เลยเนาะเดี๋ยวเข้ามาดูกันว่าหน้าตาเป็นไงก็พอเพื่อนๆล็อกอินแล้วเข้ามาตรงเนี้ย Cinema Studio 2.0 อันนี้ซึ่งหลักๆเราสามารถสร้างโปรเจกต์ใหม่ก็ create new project โน่นนี่นั่น สมมติเราอยากจะทำซีนหนัง MV อะไรเราก็มาสร้างโปรเจกต์ใหม่จะทำให้เราได้รูปอยู่ในแคตตาล็อกที่แยกกันซึ่งภาพที่เราเจนเราก็จะอยู่ในส่วนของโปรเจกต์นั้นๆที่เราสร้างเอาไว้อะไรก็อย่างเช่นตรงนี้พาตัวอย่างดูตัวอย่างนี้พอเรากดที่รูปมันก็จะมีภาพต่างๆมีข้อมูลต่างๆของภาพใช้เลนส์อะไรใช้กล้องอะไรใช้พร้อมอะไรเนี่ยทุกอย่างมันจะถูกเก็บให้เราอัตโนมัติเราสามารถอัพสเกลได้ enhance ได้อะไรยังมีให้เราใช้เยอะ enhance skin สมมติทำพวกportrait อะไรเงี้ยทำ relight ซึ่ง relight ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเคลื่อนไหวนู่นนี่นั่นได้ให้ได้แสงอะไรยังไงแล้วอยากให้แสงสีอะไรปรับได้หมดเลยแสงนู่นสีนี่สมมุติเราอยากได้สีออกส้มๆพระอาทิตย์ตกดินให้แสงยิงมาจากด้านไหนด้านหน้าเนี่ยก็คือเราก็ลากไปหรือจากด้านหลังจากดวงอาทิตย์เนี่ยเราก็สามารถกลิ้งเมาส์ลากไปเรื่อยๆได้เลยแล้วก็กดเจนใส่ความแรงได้หมดก็ช่วยในการแก้ไขภาพ InPaint InPaint สมมติเราอยากเปลี่ยนเป็นอะไรดีสมมติเราอยากให้เปลี่ยนตรงนี้มันเป็นใส่ไปบอกให้เป็นขี่นก Big Bird ทดลองดูเป็น InPaint ง่ายๆเราไม่ต้องคิดอะไรมากเลยคือเราก็เพ้นในส่วนที่เราอยากให้เปลี่ยนเราก็ใส่พร้อมหรือใส่รูปตัวอย่างเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะจัดการให้เราเดี๋ยวก็มาลองดูว่ามันจะทำให้ไหมก็ลองใส่พร้อมเป็น A man riding a big bird ทดลองใช้ได้ไหมเมื่อกี้เราเพิ่มความเป็นสีส้มเข้าไปในภาพอะไรเงี้ยเปรียบเทียบกับภาพก่อนหน้านี้เอาอารมณ์พระอาทิตย์ตกดินเพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้เราก็เข้าไปแก้ไขเรื่องแสงเรื่องสีได้แต่ InPaint เมื่อกี้มันเหมือนยังใช้ไม่ได้หรือเราจะทดลอง Camera Angle เปลี่ยนมุมมองของ Camera สมมติเราอยากเห็นด้านหน้าเพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้มันก็มีเครื่องมือให้เราใช้มากมายในโหมดของการ edit ภาพอะไรเงี้ยซึ่งหลักๆมันใช้พลังของ Nano Banana แหละมาช่วยแก้ไขแล้วส่วนในการเจนรูปเนี่ยเราก็ต้องมารู้จักเครื่องมือตรงนี้ใน Studio Camera ซึ่ง Camera ตรงนี้เดี๋ยวผมก็พาทัวร์อีกทีแต่ละอันมันคืออะไรนะก็อย่างเช่นCamera ตัวแรกเรามาดูโมดูล 8K Digital
ก็หลักๆไอ้โมดูล 8K ดิจิตอลเนี่ยมันคล้ายๆกับพวกตระกูล Redmi Raptor 8K เขาเขาแค่เปลี่ยนชื่อให้คนทั่วไปเข้าใจง่ายขึ้นก็ถ้าเกิดพูดกันภาษาบ้านๆ 8K เนี่ยมันก็ทำให้ภาพมันคมกริบประมาณนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดลองไปเซิร์ชหากล้องชื่อ Redmi Raptor 8K อันนี้ก็คือเราจะได้รู้จักคำศัพท์ที่มันเอาไว้ใช้กับไอเนี่ยฮะกล้องตัวนี้ ก็อย่างเช่นเนี่ยเราก็ใช้คำศัพท์อย่างเช่น lighting shadow high contrast deep black clean shadow คำศัพท์อะไรพวกเนี้ยเราผสมกับใช้กล้องตัวนี้มาอาจจะทำให้ภาพของเราดูคมชัดขึ้นเลยก็อย่างตัวอย่างที่ผมใช้ก็คือเจ้ารถมอเตอร์ไซค์นี่แหละเพื่อนๆก็สังเกตผมใช้เนี่ยโมดูล 8K จะเห็นภาพเห็นไหมมีความชัดทั้งภาพเลย แต่นอกจากชัดทั้งภาพแล้วผมยังเร่งใช้ F17 ซึ่งมันอยู่ใน setting ตรงนี้ผมใช้ภาพก็คือไอ้นี้ aperture ถ้าเกิดเราใช้รูเล็กภาพจะชัดจำไว้ยังไงแต่ถ้าเกิดใครอยากใช้รูใหญ่ๆแบบนี้ f1.4 เนี่ยภาพมันจะโฟกัสแค่ตัววัตถุตื้นๆแต่ว่าฉากหลังจะเบลอเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ทดลองตรงนี้เล่นกันดูก็ถ้าเราอยากให้ชัดทั้งภาพผมก็เลยเน้นในตัวนี้เลยอันนี้ที่เราอีดิทไปเมื่อกี้นะเป็นมุมกล้องใช่ไหมจากมุมนี้เราสามารถจิ้มได้ง่ายๆเลยมันเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเป็นไงฮะแจ๋วไหมครับแล้วแสงเสริงอะไรก็ยังเหมือนเดิมจังหวะเดิมภาพเดิมเปลี่ยนแค่มุมกล้องซึ่งไอ้ตรงนี้ก็อย่างที่บอกก็คือเลนส์ตัวนี้มันก็คงช่วยในเรื่องทำให้ภาพชัดภาพคมอะไรถ้าใครต้องการภาพแนวนั้นก็ใช้กล้องตัวนี้ฮะส่วนนี่ก็เป็นตัวอย่างส่วนกล้องต่อไปเรียกว่า full frame cinema digital ก็คือตัวนี้ตัวที่2แต่เพื่อนๆเลือกอันเนี้ยตัวที่2 Sigma มันทำอะไรได้บ้างก็ไอตัวนี้หลักๆมันเปรียบเทียบได้กับกล้องพวก Sony Venice Arri Alexa LF พวกเนี้ยอันนี้เป็นในกลุ่มเอาไว้ถ่ายหนังให้ความรู้สึกเหมือนหนังแอคชั่นหนังอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็สามารถลองใช้กล้องตัวนี้ได้ก็อันนี้ก็ตัวอย่างที่ผมลองก็เจนด้วยอันนี้ตัวอย่างเนี่ย full frame digital อันนี้ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมใส่เลนส์พรามนี่ก็คือตรงนี้เราผสมอะไรก็ได้เลนส์ก็คืออันนี้อันที่2ในส่วนเลนส์เดี๋ยวผมก็จะสรุปให้อีกทีนะนี่เราคุยกันเรื่องกล้องกันซึ่งกล้องตัวนี้หลักๆก็คือมันจะให้อารมณ์ซีนิมาติกฉากแอคชั่นฉากบู๊ฉากอะไรเงี้ยโดยประมาณแล้วที่เหลือเราก็มาเล่นกับค่า f stop ก็ใส่เข้าไปมันก็จะได้ภาพตามพร้อมของเราด้วยนะฮะหรือเลนส์ตัวที่3 Grand Format 70 มิลลิเมตรฟิล์มไอ้กล้องตัวนี้เปรียบเทียบได้กับเลนส์ใหญ่ๆของ IMAX พวก15/70พวกนี้หรือคล้ายๆกับกล้องตระกูล Panavision System 65อะไรพวกนี้มันเป็นเลนส์ที่ถ่ายหนังแบบหนังฟอร์มยักษ์หนังสงครามหนังแบบฉากใหญ่ๆอะไรเงี้ยเหมาะกับซีนกว้างๆพวกนั้นเราจะใช้เลนส์โฟกัสเลนส์ที่มันประมาณน้อยๆอะไรก็อย่างตัวอย่างที่ผมทำอันนี้ก็คือตัวนี้นี่คือ Grand Format 70ซึ่งหน้าที่ของมันถ้าเพื่อนๆสังเกตดีมันจะให้อารมณ์แบบคุมภาพใหญ่ชัดเจนชัดเขาเรียกว่าชัดลึกใช่ไหมฮะชัดแบบไปยันจุดเส้นสายตาเนี่ยมันก็ยังชัดเห็นเรือเห็นอะไรแต่ว่าตรงนี้มันบวกมาด้วยผมเพิ่ม F11 นะฮะให้มันคมชัดทั้งภาพเลยเพราะงั้นถ้าเกิดเราต้องการให้ฉากหลังไม่ชัดเราอาจจะลด F เหลือ F4 ก็ว่าไปแล้วก็ใส่เลนส์อะไรก็ได้ที่เราชอบมันก็จะได้อารมณ์หนังฟอร์มยักษ์ประมาณนี้ฮะเพราะงั้นจะได้เลือกใช้กันหรือไม่ก็เลนส์ตัวต่อไปก็คือเลนส์ Studio Digital 35S ซึ่งเลนส์ตัวนี้มันเทียบได้กับประมาณชื่อ ARRI Alexa Mini ตัวนี้ซึ่งหลักๆตัวนี้มันให้อารมณ์แนวภาพซีนหนังแบบทั่วไปหนังซีนีมาแบบไม่ได้ยิ่งใหญ่หนังแบบหนังทีวีอารมณ์ประมาณนั้นแต่มันจะเน้นให้เหมือนกับตัวพอร์เทรตสวยอะไรเงี้ยเน้นเรื่องประมาณก็ถ้าเป็นตัวอย่างที่ผมทำก็อันนี้นะเพื่อนๆก็สังเกตเห็นอารมณ์แบบชิลๆง่ายๆผมใช้อันนี้ Cinematic Studio Image ถ่ายมิวสิกถ่าย MV เนี่ยก็แนะนำอันนี้แล้วกัน
แล้วที่เหลือก็ไปผสมกับพวกโฟกัสเลนส์ f4 f1.4 อะไรให้ฉากหลังเบลออะไรเงี้ยแต่หน้าชัดเพราะงั้นมันจะได้อารมณ์เรียกว่าชิลๆหนังง่ายๆประมาณนั้นเพราะงั้นอันนี้ก็แนะนำให้ใช้ในเหมือนถ่าย MV ทั่วไปหรือก็อีกตัวคลาสสิก16มิลลิเมตรฟิล์มคลาสสิก16มิลลิเมตรฟิล์มก็คืออยู่ในนี้เลนส์ตัวต่อไปก็หลักๆเลนส์ตัวนี้มันก็แนวหนังแนวแบบย้อนยุคฟิล์มเก่าๆอะไรเงี้ยให้ความรู้สึกเก่าๆชิคคูลวินเทจอารมณ์ประมาณนั้นฮะก็อันนี้ตัวอย่างที่ผมเจนคลาสสิก16มิลฟิล์มเนี่ยแต่ว่าผมใส่เลนส์ 70sซีนีมาพรามไอตัวนี้เป็นอีกเลนส์ตัวช่วยในเรื่องทำให้เกิดความเป็นวินเทจเพิ่มมากขึ้นนะผมเลยเอา2ตัวเนี่ยกล้องตัวนี้ผสมกับเลนส์ตัวนี้มาผสมกันแล้วที่เหลือเราชอบแบบไหนใช้ฟิล์มแบบ f4 35มิลอะไรเป็นภาพแบบชีวิตทั่วไปส่วนโฟกัสเลนส์เนี่ย35มิลถ้าเพื่อนๆสังเกต35มิลโดยธรรมชาติมันเป็นเหมือนกับถ้าใช้เลนส์ขนาดเนี้ยความกว้างประมาณนี้มันจะทำให้เหมือนสายตามนุษย์เขาว่านะฮะใช้ตัวนี้แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ภาพแบบมุมกว้างๆแล้วก็ลดโฟกัสเลนส์ลงไปยิ่ง 0.8 เนี่ยยิ่งแบบโคตรกว้างเลยถ้าเกิดใครถ่ายทำวิวกว้างๆสารคดีนี่ก็ใช้ f14 หรือ f8 อะไรก็ว่าไปแล้วทดลองเจนดูหรือใครต้องการแนวซูมก็ขึ้นเอามา50เป็น portrait close up อะไรเงี้ยก็50ก็ได้อันนี้คือที่ผมพูดนี่คือโดยความเป็นจริงนะฮะแต่ว่าในโลกของดิจิตอล AI ตรงนี้เรายำกันมั่วกันเละได้เลยแต่ถ้าเกิดเรารู้ไว้แล้วก็ดีเราจะได้นึกออกว่าใช้อารมณ์แบบไหนภาพจะออกมาประมาณไหนอะไรเงี้ยฮะจะได้รู้มีความรู้เล็กๆน้อยๆเราก็จะได้อารมณ์ภาพแบบเก่าวินเทจนะสำหรับคลาสสิก16มิลลิเมตรฟิล์มส่วนเล่นต่อไปพรีเมียม Large Format Digital ก็เปรียบเทียบได้กับ Arri Alexa 65อันนี้ก็เป็นแนวหนังแบบเรียกว่าหนังแอคชั่นหนังแบบฟอร์มยักษ์เจมส์บอนด์อะไรอย่างนี้ก็ได้อันนี้ตัวอย่างที่ผมเจนก็รูปนี้ผมก็ใช้พรีเมียมเนี่ย Large Format Digital ผมก็ใส่กับเลนส์กับชาร์ปพรามนะผมอยากให้รูปออกมาเป็นแนวซีเนมาติกแต่ฉากหลังกว้างๆพื้นที่โล่งๆไอ้นี้มันดึงภาพเข้ามาได้ซึ่งไอ้ตรงนี้เราอาจจะใส่เข้าไป14มิลหรือไม่ซูมโคสอัพเป็น15มิลซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกก็ไปลองเล่นกันเพราะงั้นในส่วนทำภาพนี้ก็มันมีอะไรก็ไอ้นี้สำหรับใครที่อยากทำแบบให้มันมีหลาย variation นะก็เพื่อนๆใส่เป็นกริดเข้าไปแล้วก็ใส่ความคมชัด1K 2K หรือ 4K แต่สังเกต 2K มันจะใช้ประมาณ2เครดิต 4K ใช้4เครดิตนะฮะเพราะงั้นถ้าเจนแบบดูคร่าวๆว่าใช้เริ่มที่ 2K ก็พอ1K 2K ใช้เครดิตเท่ากันนะฮะแค่ 2K อาจจะช้ากว่านิดหน่อยแค่นั้นเพราะงั้นในส่วนเจนภาพตรงนี้ก็คือใช้เมนูส่วนนี้ได้เหมือนกันหรือไม่เรามี Image รูปภาพหน้าคนหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถเอาไปเรียกว่าไป edit ไปแก้ไขได้ทดลองเมื่อกี้เราทำภาพใน InPaint เนี่ยผมปกติผมไปใช้เครื่องมืออื่นนะอันนี้ผมเหมือนมันจะใช้ไม่ได้ในนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันทดลองนะเราบอกว่าหรือลองทดลองพิมพ์ไทยดูก็ได้มันก็เข้าใจนะบางทีเปลี่ยนในส่วนของสีเหลืองให้เป็นนกตัวใหญ่ที่ผู้ชายในรูปกำลังบินและที่ผู้ชายในรูปกำลังขี่ก็ทดสอบไปก็คือกดเจนก็ไม่มีอะไรมันจะง่ายๆแค่นี้เลยในส่วนของเจนรูปภาพก็นี่ฮะมันยังมีเลนแบบเอฟเฟกต์มากมายเลยอันนี้ผมลองเล่นไปเรื่อยๆเพื่อนๆสังเกตดูอันนี้เป็นแนวฉากหลังเบลอๆหน้าชัดใช้สวายโบเก้นี่ทดลองเล่นแบบนี้แนว Fish Eye อันนี้เนี่ยใช้ f 1.4ซึ่งมันจะออกเป็นแนว Fish Eye อันนี้ผมลองเอาโบเก้แบบหมุนๆนะฮะแล้วมาใส่กับ Fish Eye Focal Length 1. f 1.4 35มิล Focal Length แล้วก็ Aperture 1.4 มันก็จะได้ฉากแบบแนวเบลอๆหน้าชัดเลยอันนี้ผมใส่กับเลนวินเทจพรามตัวนี้มันให้ภาพแฟลร์แสงไฟด้วยอันนี้หรือแนวอันนี้ amorphic เลนเนี่ยคลาสสิกanamorphic อันนี้จะเห็นว่าแสงไฟจะมีแสงบลูไลท์แฟลร์แบบนี้สวยๆประดับเราก็หรือนี่ผมทดลองเจ้าเลนมาโครเห็นไหมมาโครแต่ก็คือเราก็ต้องพร้อมด้วยฮะพ
รอมให้มันรู้จักว่าภาพนี้สำหรับมาโครเราไม่ใช่แค่เราเลือกเลนฮะเลือกเลนก็มันก็ช่วยส่วนหนึ่งผมเชื่อว่า Hikfield เขาปรับจูนตรงนั้นมาให้แต่เราก็ต้องรู้จักว่าไอ้เลนตัวนี้กล้องตัวนี้มันมีคีย์เวิร์ดอะไรบ้างนะฮะซึ่งในส่วนนั้นผมก็รวบรวมไว้ใน Excel sheet อันนี้ถ้าใครอยากได้คีย์เวิร์ดอะไรพวกนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ได้เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้ในGitHub ของผมนะฮะประมาณนั้นถ้าใครสนใจนะครับผมก็ทำสรุปเลยแหละก็หลักๆไม่มีอะไรเราก็เรียนรู้กับ ChatGPT ไปก็ได้เพื่อนๆก็เอาแคปหน้าจอนี้ไปแล้วไปถาม ChatGPT ว่าเลนส์ตัวนี้ใช้ยังไงเลนส์ตัวนี้ใช้ยังไงกล้องตัวนี้ใช้ยังไงผมเชื่อว่าไอ้พวก ChatGPT หรือ Gemini มันหาให้เราได้แหละว่าข้อมูลตรงนี้ก็ผมหลักๆว่าผมก็คุยกับมันถามว่าไอ้เลนส์ตัวนี้คืออะไรทำหน้าที่ถ่ายภาพให้ความรู้สึกอะไรแล้วก็มีคีย์เวิร์ดอะไรที่เกี่ยวข้องกับมันบ้างหลังจากมันตอบมาเป็นคีย์เวิร์ดเนี่ยผมก็จะเอาคีย์เวิร์ดเนี่ยใส่เข้าไปด้วยในพร้อมที่ผมเจนนู่นนี่นั่นแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยถ้าเกิดใส่พร้อมพวกนี้ใส่เข้าไปมันก็จะทำให้เราได้เอฟเฟกต์ของเลนตัวนั้นๆออกมาเต็มๆนะเท่าที่ผมเชื่อประมาณนั้นก็อันนี้คือเท่าที่ผมสรุปเพื่อนๆแคปหน้าจอไปก็ได้อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวผมทำให้มันใหญ่ๆแคปหน้าจอช่วงนี้ก็ได้ไปถาม ChatGPT อะไรว่าเลนส์พวกนี้ทำอะไรบ้างกล้องพวกนี้ทำอะไรได้บ้างแล้วขอตัวอย่างหนังที่ใช้กล้องพวกนี้ถ่ายอะไรเงี้ยผมก็ไปหามาก็อย่างเช่น Red Raptor V เนี่ยหนังเรื่อง Matrix Resurrection เนี่ยก็ใช้กล้องแบบนี้เราก็ไปดูหนังใช่ไหมเราก็ใช้กล้องตัวนี้ภาพออกมาประมาณนี้หรือ Top Gun ใช้Sony Venice อะไรพวกนี้หรืออื่นๆผมก็ไม่รู้นะก็ลองไปติดตามกันดูนะครับเป็นไงฮะ เราอินเพนเมื่อกี้เราแค่พูดภาษาไทยเลยเห็นไหมว่าให้ในส่วนสีเหลืองให้เป็นนกตัวใหญ่ที่กำลังบินแล้วผู้ชายในรูปกำลังขี่มันเป็นไงฮะโอ้ง่ายๆแค่นั้นเองไม่ต้องยุ่งยากอะไรซับซ้อนเพราะงั้นไอ้เนี้ยมันสามารถอีดิทได้ทำอะไรได้เจนรูปได้เจนอะไรได้หมดอยู่ที่เราและเราเลือกใช้เครื่องมือให้มันถูกต้องแค่นั้นเองนะฮะเพื่อนๆไปลองเล่นกันดูหรือไม่ก็นี่เป็นแนวกล้องวินเทจแนวแฮนด์เฮลถ้าเกิดใครทำแนวมิวสิกวิดีโอแบบบุคคลที่3กำลังถ่ายคนหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยอันนี้มันเท่าที่ผมอ่านนะไอตัวคลาสสิก16มิลฟิล์มเนี่ยมันให้เกรนหน่อยค่อนข้างสูงแล้วภาพจะออกเป็นแนวติดอินดี้หน่อยๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครทำ MV แบบนั้นเพราะงั้นพอเราเลือกให้มันถูกมันก็จะทำให้ภาพแล้วมันดึงพลังของกล้องนั้นๆออกมาผมก็ส่วนตัวนะผมเชื่อว่า Hikfield เขาปรับจูนโมเดลกล้องพวกนี้ให้มันทำภาพแบบนั้นมาเขาเทรนมาได้ค่อนข้างดีนะฮะก็น่าชื่นชมตรงนั้นที่แล้วเราก็แค่ทดลองมาใช้ แต่ต้องบอกกันว่าไอ้กล้องพวกนี้ในโลกความเป็นจริงเลนส์บางเลนส์กล้องมันอาจใช้กันไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่ในเนี้ยเรายำกันเละยำกันมั่วเลยเราเอามาส่งกันได้เลยหรือไม่เราจะเอาเลนส์มาโครไปถ่ายหนังและฟอร์มยักษ์ก็ลองดูก็ได้สมมุติเราฉากนี้ฉากทดลองเลยฉาก iMac นี่เพราะว่าเราเคยเจนรูปแล้วเพื่อนๆมากดจุด3จุดตรงนี้แล้วกดปุ่ม Recreate ทุกอย่างก็จะกลับมาหน้าพร้อมเดิมอะไรเดิมแต่เรามานั่งแก้ตรงนี้ตอนแรกผมใช้เลนส์นี้compact anamorphic เดี๋ยวผมจะทดลองให้เพื่อนๆดูถ้าเกิดเราไปใช้เลนส์มาโครอะไรจะเกิดขึ้นเปลี่ยนเลนส์มาโครเอา f11 เอา focal length แบบใหญ่ๆเลยแบบ fish eye อะไรเงี้ยลองดูมันจะได้ภาพแบบไหนคือในโลกความเป็นจริงเราอาจจะทำแบบนี้ไม่ได้ แต่ในโลกตรงนี้ให้เพื่อนๆ experiment ทดลองเลยอันนี้มันมีให้เซฟด้วยเรามีเซตติ้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เซฟเป็นพรีเซตได้เลยสมมุติทดสอบผมชอบแนวไหนดิสมมุติเราชอบแนวนี้ฟุ้งฟิงวุ้งวิงค่อนข้างชัดเจนหรือเลนอันนี้เลนแบบฉากหลังมันจะเบลอแบบหมุนๆเราก็สามารถกดจุด3จุดตรงนี้กด Recreate แล้วก็มันจะมาทุกอย่างมันจะดาวน์โหลดมาให้เราอัตโนมัติแล้วก็อีกหนึ่งไอ้เนี่ยเครื่องหมาย @ ตรงนี้เหมือนเครื่องหมายอีเมลใช่ไหมฮะตรงนี้เราสามารถสร้างคาแรคเตอร์ได้โดยการใช้รูปประมาณ4รูปเราเทรนลอร่าฮะแต่ว่าอันนี้ใช้แค่4รูปแล้วเราก็จะเรียกว่าคุมหน้าคนได้อันนี้โคตรดีเลยผมชอบมากเดี๋ยวพาทำนะมันอยู่ในโหมดของวิดีโอตรงนี้
อ่ามาดูกันว่าตรงนี้สมมุติเราชอบเลนรูปนี้ใช่ไหมเราก็แค่กดเซฟแล้วมันก็คงจะเซฟเซตอัพให้เราไว้ตรงนี้เป็นอะไรประมาณนั้นเพราะงั้นพอเราจะมาใช้คราวหลังผมเชื่อว่าเราแค่กดตรงนี้มันก็จะช่วยจำให้เราอะไรประมาณนั้นฮะโอเคส่วนความเร็วในการเจนรูปก็แล้วแต่คนใช้เยอะคนใช้น้อยนะฮะมาดูกันรูปเจนเสร็จแล้ว เป็นไงฮะอันนี้ผมใช้เลนมาโคร แต่เอามาใส่ในกล้องระดับฟอร์มยักษ์โอ้แล้วใช้ F8 แต่ทุกอย่างมันยังคมกริบเหมือนกันเลยเห็นไหมฮะแต่มันได้คนละอารมณ์กับรูปต้นฉบับอันนี้เห็นไหมฮะอันนี้มันจะเป็นภาพผมคุมใช้14มิลใช้ไอเนี้ยหัวข้อเลนส์14มิลอันนี้เปลี่ยนมาเป็นแนว Fish Eye แล้วก็ แนวโฟกัสเลนส์8 มิลก็คือภาพมันจะเขาเรียกอะไรภาพมันจะถูกดัดนะเส้นสังเกตเส้นขอบฟ้าปกติมันต้องเป็นเส้นตรงใช่ไหมอันนี้มันเหมือนมันถูกดัดจนเป็นโค้งเนี้ยประมาณนั้นมันเป็นเอฟเฟกต์ของเลนส์นี้อะไรอย่างนั้นฮะเพราะงั้นก็ไปย้ำกันได้ไม่ต้องห่วงว่ามันจะผิดหลักการเราอยู่ตรงนี้ในโลกของ AI เพื่อนๆอยากทำอะไรก็ทำไปเลย ไม่มีผิดไม่มีถูกที่เหลือเราชอบแบบไหนเราก็เซฟเก็บไว้เป็น reference ของเราอันนี้อย่างเช่นมาโครนี่โหโคตรเทพเลยนี่ไม่ได้อัพสเกลเลยฮะแค่เจนสดที่ 2K หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดใช่เจนที่ 2K สดๆแต่ใช้มาโครเลนแต่ว่าพอใช้มาโครเลนผมจะใช้พรอมอะไรที่เกี่ยวกับมาโครเข้าไปด้วยคุมเดฟเขาเรียกว่า DOF เนี่ย thin depth of field เพราะงั้นเราจะได้ทุกๆรายละเอียดทุกๆอนุทุกๆเม็ดแบบคมชัดอะไรเงี้ยเพราะงั้นถ้าเรารู้เรื่องกล้องมาด้วยรับรองว่าเพื่อนๆระดับเรียกว่าเป็นมือโปรด้านถ่ายรูปน่าจะเข้าใจดีมากกว่าผมเนาะเพราะงั้นนี่ก็คือรีวิวคร่าวๆในส่วนของโหมดของ Image นะเรามาดูในโหมดของวิดีโอนี่โหมดด้านล่างนี่เพื่อนๆจิ้มด้านล่างซึ่งในโหมดวิดีโอเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งมากมาดูในส่วนแรกก่อนตัวนี้ส่วนสร้างportrait ฉากคนอะไรฮะอันนี้ตัวอย่างที่ผมทดลองเจนเล่นๆเพื่อนๆเห็นว่าคือตอนนี้เราสามารถเลือกอารมณ์ซีนของฉากที่เราจะเจนได้ด้วย มันจะมีโหมดแบบ Horror Action Comedy Western Intimate Spectacle อะไรเงี้ยหรือ General ตรงนี้มันเหมือนมันสร้างเสียงเอฟเฟกต์เข้าไปให้ด้วย มันจะทำให้หนังหรือซีนนั้นของเรามันเรียกว่าคุมความรู้สึกได้มากขึ้นด้วยเสียงพวกเนี้ยประมาณนั้นแล้วก็อันนี้ส่วน Upload Image ก็สมมติเราอันนี้ให้ในส่วนที่ทำคาแรคเตอร์เพื่อนๆกดตรงนี้นะฮะแล้วกดadd character ซึ่งตรงนี้ผมใส่รูปเข้าไป4 รูปเป็นหน้าคนชัด1 รูปแล้วก็หน้าคนเต็มตัวอีก3 รูปที่เหลือเป็นมุมหน้าตรงซ้ายขวาอะไรเงี้ยมุมเอียงเฉียงๆประมาณนั้นฮะซึ่งตรงนั้นผมก็เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างภาพที่ผมใส่ตัวนี้เนี่ยผมใส่หน้าตรงไปอันนึงแล้วก็เอาหน้าแนวเฉียงหน้าตรงเต็มตัวหน้าแบบถ่ายด้านข้างอะไรก็หาเอาแล้วเจนเพิ่มมันก็ได้ใช้มุมกล้องช่วยหลังจากนั้นพอเราได้หน้านางแบบที่เหลือหน้านางแบบก็จะออกมาเหมือนเดิมเลยแล้วเราสามารถตั้งชื่อนู่นนี่นั่นได้สมมติเราต้องการพิมพ์เนี่ยใช้เครื่องหมายแอดไซน์ตรงนี้มันก็จะโหลดโมเดลที่เราเซตเอาไว้เช่นผมตั้งชื่อเป็นmin2 is talking with ตอนนี้ผมมีอยู่2 คนนะผมว่าบอกให้มันคุยกัน2 คนนี้ at the university in classroom and talk about เนี่ยอะไรประมาณนี้เราก็พร้อมง่ายๆไปแล้วก็ตรงนี้เราสามารถใส่คุม
กล้องมุมกล้องได้ด้วยตอนนี้ผมเลือกเป็นซิงเกิลช็อตก็คือเป็นได้แค่ช็อตเดียวนะเราคุมอะไรมากไม่ได้ทุกอย่างเป็นออโต้หมดส่วนตรงนี้ก็เลือกเวลาได้มากสุด12วิต่อช็อตใช้เครดิตประมาณนี้นะฮะที่เหลือก็ปรับความคมชัดนู่นนี่นั่นลดน้อยชัดมากสังเกตเครดิตถ้าเกิด1080เครดิตก็ยังเท่าเดิมหมอใช้อันนี้ไปเนี่ยมีให้3โหมดนะมาลองโหมดแรกก่อนซิงเกิลช็อตทุกอย่างออโต้หมดเอา6วิ7วิสั้นๆหน่อยก็ได้หรือลองยาวสุดๆไปเลย20เจนมันต้องการ character reference ด้วยเหรอโอเคก็สมมติเราไปเอาภาพลองดูผมเอาภาพเนี่ยมันให้บอกให้ใส่ภาพนี้ด้วยงั้นเดี๋ยวพอรูปเก่าๆก็ได้ทดลองใส่เข้าไปหรือใครจะอัปโหลดก็ได้นะรูปผมใช้รูปนี้แล้วทดลองกดเจนดูก็เวลาในการเจนก็ใช้อยู่เกือบประมาณ 3-5 นาทีโดยประมาณนะฮะในระหว่างที่รอเจนนี้เราก็ไปสร้างเจนใหม่ก็ได้เรามาทดลองมัลติช็อตแบบออโต้ซึ่งมัลติช็อตแบบออโต้มันก็มีธีมให้เลือกนู่นนี่นั่นได้เราก็ใช้เป็นออโต้ไปmovement เราสามารถเลือกได้เอาเป็น handheld แล้วกันภาพจะสั่นๆทุกอย่างออโต้แล้วก็อันเนี้ยตัวสุดท้ายอันเนี้ยตัว multi shot แบบ manual เนี่ยโคตรเทพซึ่งตรงนี้เราสามารถคุมไอ้เนี่ย speed ramp ตรงนี้ได้ด้วยมือของเราแล้วรู้สึกว่ามันใส่ได้สูงสุดถึงเพราะว่าสูงสุดมัน12ถ้าตีกลม12วิเนี่ยเราสามารถใส่ช็อตเล็กๆหลายๆช็อตได้ให้9วิมัน9 บวก 3ใช่ไหม12โอเคซึ่งไอ้ตรงเนี้ยให้เราอย่างเช่นเราช็อตแรก2วิช็อตละ2วิเนี่ยก็เราปรับไปช็อตละ2วิเพราะงั้น10ก็น่าจะได้6ช็อตโดยประมาณช็อตละ2วินะฮะแล้วก็เราก็จิ้มเลือกเอาเห็นว่าช็อตแรกก็คือผมจะบอกว่าผมจะเขียนเป็นมาใช้อันนี้คนนี้น้องมินis walk is เดินภาษาไทยเดินเข้ามาในห้องเรียนและกล้องถ่ายตามด้านหลังและค่อยๆสูบที่ใบหน้าซึ่งตรงนี้เราสามารถปรับนี้ได้ด้วยเนี่ยเราเลือกอารมณ์เหมือนเดินเข้ามาปุ๊บแล้วเราจะให้สโลว์ดูหน้าแล้วก็ให้มันเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วก็ซีนที่2พอนางเข้ามาเสร็จเราก็บอกว่ากล้อง close up ไปที่แล้วก็ใส่คนเดิมสมมติไปที่แล้วก็บอกว่าเหมือนกำลังมองหาใครบางคนในห้องเรียนซึ่งตรงนี้เราก็มาลองคุมกล้องเราพอฉากซีนประมาณนั้นเราก็สมมติเราจะเอาดอลลี่อินอะไรอย่างเงี้ยหรือเอาฉากแบบกล้องหมุนรอบตัวแล้วตรงนี้ก็อารมณ์แบบสโลแล้วก็กลับไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซีนที่3เราก็บอกว่านั่งอยู่ริมหน้าต่างก็คือคนที่2นั่งอยู่ริมหน้าต่างในห้องเรียนฉากนี้ก็เอาเป็นซูมง่ายๆเป็นซูมอินง่ายๆปุ๊บให้เข้าไปดูกล้องซูมอินไปที่ใบหน้าอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นลีเนียร์ธรรมดาไม่อะไรหรือปล่อยให้มันเป็นออโต้ไปก็ได้ให้มันเลือกดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ง่ายสุดให้มันเรียกว่าจัดการให้เราก็พอเราบอกเราเจอคนที่2แล้วเราก็บอกให้ซีนนี้เราบอกว่าให้อันคนที่2นี้เดินตรงไปหาคนที่1อะไรเงี้ยที่กำลังนั่งอยู่ริมหน้าต่างแล้วก็ช็อตนี้เราก็บอกว่าคนที่2นี้นั่งลงตรงหน้าของคนที่1แล้วก็ช็อตต่อไปเราก็บอกว่าทั้ง2ก็คุยกันสนุกสนานเห็นไหมฮะเราสามารถแยกย่อยแต่ละช็อตในเรียกว่า1ซีนใหญ่ๆคือ12วิทุกๆ2วิมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วสามารถคุมกล้องคุมอันนี้ได้หมดเลยนะแต่ใบนี้ส่วนตรงนี้ผมจะปล่อยให้มันเป็นออโต้ไปเราทดลองกดเจนซึ่งผมว่าการใช้เนี่ยมัลติแมนนวลช็อตเนี่ยดีสุดละเราคุมได้ทุกอย่างโอเคฮะก็มาลองดูแบบโหมด
แบบซิงเกิลช็อตนะก็คือเราใส่รูปเข้าไป1รูปหรือ first frame last frame ก็ได้นะนี่คือวิดีโอแรก You said you had a funny move. Show me. Quietly. It's not a move, it's biomechanics. Great. Now you can fail with vocabulary. Please don't teach this to the whole class. เป็นไงฮะก็คือได้อารมณ์คำพูดความต่อเนื่องทุกอย่างมันทำให้เราอัตโนมัตินะฮะแบบซิงเกิลช็อตเดี๋ยวเราลองมาดูช็อตแบบมัลติช็อตแต่ว่ามันทำออโต้นะฮะ You gonna show me the funny thick move or keep it classified? It's not a move, it's a scientific demonstration. Demonstrate. Right here. I'll grade you. See? Momentum. That's not momentum. That's a public apology. เห็นไหมฮะสังเกตว่าหน้าคนเสื้อผ้าทุกอย่างเรียกว่าเหมือนเดิมเป๊ะที่เหลือมันก็เอาคนใหม่มาใส่อันนี้มันก็แรนดอมให้เราเนาะแล้วก็ conversation คำพูดนี้มันก็คิดมาให้เราผมก็บอกว่าให้มันคุยเรื่องตลกอะไรอย่างนี้หรือไม่เราจะคุมคำพูดก็ได้ตรงนี้ก็เหมือนกันได้เหมือนกันมาดูฉากแบบ multi shot manual ที่เราเซตไว้เมื่อกี้นะฮะก็เมื่อกี้เราเซตเอาไว้ทุกๆ2วิมันจะเปลี่ยนช็อตบางทีทำแบบเนี้ยมันอาจจะเร็วไปเงี้ยมันเจนไม่ทันใน1ช็อตตรงนั้นอาจจะเพิ่มเป็น3วิอะไรเงี้ยน่าจะทุกๆ3วิช็อตหนึ่งมันกำลังดีนะสำหรับคลิป12วิทั้งหมดก็เราก็จะได้ทั้งหมดประมาณ4ช็อตภาพจะไม่เร็วเกินไปอันนี้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะฮะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง It's here. Do you still remember? Where else are you hiding? Don't look for us. We didn't disappear. But you look like you're interrogate us. Well, who told you to be gone so long? So, how do I make it up? I'm telling you everything. Okay, but don't laugh first. นะแต่ว่าถ้าเราควบคุมดีๆแต่ละซีนแต่ละช็อตมันก็จะต่อเนื่องกันแล้วก็สังเกตดีหน้าเราก็ผมใช้จากที่เทรนมาหน้าก็จะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงก็จะคุมนางเอกได้คุมพระเอกได้เงี้ยบายเลยคราวเนี้ยโคตรเจ๋งผมบอกเลยว่าตรงนี้เดี๋ยวเอามาทำ MV แนวซีนสนุกน่าจะได้ง่ายขึ้นนะเอาไว้มาดูกันนะครับไว้มีเวลาไปทำ MV ใหม่ละที่เหลือที่ผมยังไม่เล่นก็ลองเอาเป็นจากแอคชั่นแล้วผมก็พิมพ์ว่าผู้หญิงคุยกับเพื่อนว่าผู้ชายคนนั้นหล่อมากและอยู่ดีมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสองต้องวิ่งหนีสุดชีวิตซึ่งตรงนี้ผมเอาแบบอัตโนมัติหมดเลยก็คือใช้ซิงเกิลช็อตปรับเวลา12วิผมจะใช้ภาพนี้เป็นตัวแบบใส่เสื้อดำแต่ใช้หน้านางเอกคนนี้แล้วก็คุยกับเพื่อนผมก็ใช้คาแรคเตอร์ที่2ของผมที่ผมสร้างเอาไว้มินหนึ่งตึ๊ดลองดูซึ่งตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆมาเล่นดูอันนี้ฉากแอคชั่นฉากฮอร์โรเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ใช้พร้อมเดิมจะเกิดอะไรขึ้นก็เดี๋ยวผมลองเจนฮอร์โรด้วยทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะเปลี่ยนตรงนี้เป็นฮอร์โรเป็นหนังสยองขวัญหนังคอมเมดี้เวสเทิร์นมาดูฮะก็อันนี้เป็นแนวเรายังไม่ได้คุมแนวอารมณ์ของหนังเป็นแบบไหนก็คือใส่แค่พร้อมแล้วก็ตั้งให้เป็นออโต้นะเพื่อนๆมาลองดูกันนะครับผู้ชายคนนั้นหล่อมาก เป็นแฮะอารมณ์เสียงภาษาไทยก็พูดได้ก็ถือว่าเราให้ภาพแบบหนังเลยใช่ไหมอารมณ์แบบธรรมชาติเดินธรรมชาติอะไรเงี้ยที่แล้วเราต้องมาฝึกคุมให้มันเจนได้ตามที่เราต้องการอันนี้แบบออโต้นะผมยังไม่ได้ตั้งอะไรเดี๋ยวมาดูแบบที่เราเซตกันนะครับพร้อมเดิมแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแนวหนังแอคชั่นมาดูกันว่ามันเจนจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ ผู้ชายคนนั้นหล่อมากก็ตัวนี้มีจังหวะตรงนี้นะก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันขึ้นมาแบบนี้อาจจะต้องเจนซ่อม เนาะแต่ถ้าเกิดดูประมาณนาทีตรงนี้เห็นไหมทั้งสองเริ่มหน้าเวอมันก็คืออยู่ในโหมดแอคชั่นแล้วผมสั่งให้บอกทั้งสองคนแล้วก็วิ่งหนีสุดชีวิตมันก็จะได้ประมาณวิ่งหนีประมาณหนึ่งแต่ว่าเราต้องพร้อมให้ดีๆหลักๆ1เราต้องพร้อมดีๆ2ภาพต้นฉบับเราต้อง
เราต้องมีสารตั้งต้นที่ดีมันจะได้เจนมาได้ง่ายๆมาดูกันต่อไปดีกว่า อันนี้ผมตั้งเป็น Hollow Film ก็อย่างที่บอกนะไอ้ตรงนี้เราไม่ได้พร้อมแบบสำหรับหนัง Horror นะมันก็เลยอาจจะมั่วๆหน่อยๆเพื่อนๆลองมาดูกันนะฮะ ผู้ชายคนนั้นน่ะหลอมอ่ะ ที่เหลือมันก็พยายามทำตามพร้อมแล้วมันพยายามวิ่งหนีสุดชีวิตตามพร้อมเรา แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นหนังฮอร์โรจ๋าเพราะเราไม่ได้พร้อมมาอย่างดี ผู้ชายคนนั้นน่ะเรามากตอนไหนจะเรื่องนั้น ก็อันนี้เนาะเป็นแนวคอมเมดี้ผมก็นะมันก็ต้องพิมพ์สคริปต์ให้มันตลกด้วยเลยด้วยเนาะจริงๆก็คือเพื่อนๆก็จะได้เห็นภาพการใช้งานคร่าวๆเนาะก็ที่เหลือเราพยายามไปพร้อมให้มันเหมาะกับซีนนั้นๆของเราแล้วกัน มันก็จะทำเรียกว่าคุมได้ง่ายขึ้น หรือไม่เพื่อนๆดูในซีนที่ผมทำเป็นหนังฮอร์โรฟิล์มแต่ใช้ฉากแบบดำๆน่ากลัวเพื่อนๆลองดู อันนี้ผมเรียกว่า suspense มันก็ได้ฟิลอะไรประมาณนี้นะฮะก็เพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะฮะก็ถือว่ามันเป็นเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกแล้วได้คุณภาพค่อนข้างสูงผมว่านะก็อยู่ที่หนึ่งรูปต้นฉบับของเราเนี่ยอย่างเช่นเรามีรูปต้นฉบับที่ดีเนี่ยแล้วมันก็จะทำให้การคุมโทนของซีนนั้นๆได้ดีเพราะงั้นหลักๆเพื่อนๆต้องมาเจนรูปให้เป็นแบบเจนให้ได้รูปที่เราต้องการพอเราได้รูปที่เราต้องการที่เหลือเราจะใส่เข้าไปในวิดีโอเจเนเรเตอร์เนี่ยเราก็จะได้อะไรก็ได้เดี๋ยวเราลองมาเล่นรูปที่เราเพิ่งทำอันนี้นะรูปที่คนขี่นกแล้วเอามาใส่ในวิดีโอแล้วเราก็เลือก16:9แล้วผู้ชายเนี่ยแล้วเราก็บอกว่าเอาเป็นหนังแนวแอคชั่นเป็นแนวอะไรดีเวสเทิร์นเป็นแนวเวสเทิร์นแล้วกันเป็นอินทิเมทแล้วกัน ก็บอกว่าอันนี้ก็กระโดดขึ้นขี่นกยักษ์พร้อมกับแฟนหนุ่มที่นั่งอยู่บนนกแล้วก็เลือกแนวอินทิเมทให้อารมณ์สวีทมุ้งมิง มันจะเข้าใจไหมลองดู มุ้งมิงภาพชวนฝันบินไปในท้องฟ้าเราก็ปล่อยทุกอย่างให้เป็นออโต้ให้หมดนะให้มันคิดโอเคนะครับ มาดูรูปที่เราอินเพนจากรูปมอเตอร์ไซค์มาเป็นนกแล้วเราก็เอารูปนี้มาเจนต่อให้เป็นวิดีโอนะดูดิว่าจะเป็นยังไงเราก็แค่เจนบอกว่าให้สาวคนนี้กระโดดขึ้นมาขี่นกยักษ์พร้อมกับแฟนหนุ่มในจังหวะให้อารมณ์สวีทมุ้งมิง มันก็ทำให้ประมาณนี้นะมาดูกันครับก็ถือว่า สวีทในระดับหนึ่ง อารมณ์ได้นะฮะก็คือจังหวะอินทิเมทใช้ได้โอเคนะก็หลักๆอย่างที่บอกคือโดยสรุปเวอร์ชัน2เนี่ยมันมีเครื่องมือ อะไรอีกเยอะให้เราเรียกว่าช่วยซัพพอร์ตในการทำซีนหนึ่งให้ถ้าเราควบคุมมันเป็นเราจัดฉากเป็นควบคุมอารมณ์นี้ได้ที่เหลือมันมาหมดในเรื่องรูปนะผมมองว่าเรื่องรูปเรื่องอะไรมันทำมาได้ดีมากเลยแล้วก็ที่เหลือเพื่อนๆก็มาอ่านเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เนี่ยไกด์ในการใช้เนี่ยเอาไว้ใน description นะเพื่อนๆสามารถมาตามอ่านได้แล้วเจอกันครับสวัสดีครับถ้าชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆขอบคุณที่รับฟังจนจบแล้วพบกันใหม่ครับ